Welcome to เราอยู่ที่ Crazy Horse เรียบร้อย Good night everyone Good day ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยอะจริงปะว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้อ่ะมันเริ่มจากว่าไฟล์ที่เราบินจากกรุงเทพมาสิงคโปร์เขามีเคส VIP เว้ยคือเขาเลื่อนตั๋วเราไปเป็นไฟล์วันพรุ่งนี้สุดยอดสามีแห่งปีของฉันกำลังแก้ปัญหาให้เราสองคนอยู่ด้วยความเคร่งเครียดนะคะ Thank youสวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทริปนี้นะคะมันไม่ได้มีแค่เรา2คนแน่นอนที่แน่มีนัตตี้กับพี่แมนทริปนี้นะคะเราไปทั้งหมด4ประเทศด้วยกันได้แก่ฝรั่งเศสนะคะมีเยอรมันนะคะเนเธอร์แลนด์แล้วก็จบที่ออสเตรียเดี๋ยวไปเจอที่ปารีส Welcomeดูคลิปชิวๆดูคลิปชิวๆแล้วร้องไห้ เมื่อกี้ดูคลิปชิวๆแล้วแบบว่าชิวไปนั่งรออยู่ในห้องเฮ้ยเขาน่าจะงง เขาหรือเรา เราด้วยสำหรับมื้อแรกที่ปารีสทริปยุโรปของเรานะคะคือเบอร์เกอร์ของ Five Guys ข้อดีของการที่เรามาเที่ยวแบบว่า ไม่ได้มีแผนชัดๆว่ากี่โมงทำอะไรข้อดีของมันคืออะไรบ้าง ก็คือไม่รีบเลยแล้วพวกเรามันไม่ได้สายแบบเก็บแลนด์มาร์กด้วยไง เพราะว่าข้อเสีย ใช้เวลาเยอะ ก็ดีอาจจะไปไม่ครบ แล้ว แต่เราก็ไม่ได้แคร์ว่าต้องไปครบอยู่แล้ว ใช่ฉันรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนว่าอยากเที่ยวสไตล์ไหน อืม อันนี้ก็เป็นสไตล์พวกเรานะคะมันก็จะชิวๆจะไปดูกันว่าจะเจออะไรต่อ นี่บรรยากาศของปารีสนะคะ เรากำลังไปเดินอีกฝั่งหนึ่งของถนนแล้วกัน เดี๋ยวจะเดินไปมุมอื่นแล้วจะไปนัดเจอเพื่อนด้วย มีเพื่อนอยู่ปารีสนะคะ เดี๋ยวลองดู และนี่คือไกลบ้าน เราเข้ามาอยู่ในคริสต์มาสมาร์เก็ตก็จะมีเป็นแบบสวนสนุกนี้ที่นี่คือเราจะถ่ายรูปในสวนเลยนะนี่สวนนี้สวยมากเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันอุ้ยยิ่งชอบที่แบบว่าในน้ำมันมีแบบนกอะเต็มเลยนี่กำลังสั่งชูโรสนะคะ8 ยูโร 8 ชิ้น แล้วก็นูเทลล่าอีก 2 ยูโร thank you เย้ มาแล้ว เดี๋ยวมาชิมกัน นี่ชูโรสกับนูเทลล่าเลอะหมด อั แล้ น ว นี้ ช่างมัน เครปบิสคอฟ บิสคอฟฉันชอบนะหอมอ่ะ ฉันชอบมากเลยอ่ะ เครปอ่ะนะ ในฐานะที่เธอมาอยู่ที่นี่แล้ว1 เดือน ถ้าสมมติเรามาเที่ยวรู้สึกว่าในปารีสอะมีที่ไหนต้องไปไหมแบบอัมมัส ส่วนมากคนจะมาลูฟ รูฟ ไม่หมายถึงว่ามิวเซียมส่วนมากคนจะมาลูฟ อืม แต่จริงๆมีมิวเซียมเยอะที่น่าไป เรารู้สึกว่าเข้าไปในรูฟแล้วมันแบบคุ้มค่ากับการที่แบบ คุ้มเพ ว่า ราะมันใหญ่ อ๋อเพราะมันใหญ่แล้ว แต่จริงๆมันไม่ต้องดูโมนาลิซาเลยโมนาลิซา ทำไมอะ มันต้องเบียดเข้าไป อืม ให้ดูรูปข้างหลัง มันจะเป็นรูปที่เป็นทั้งกำแพงจำไม่ได้ว่าเป็นลาสซัปเปอร์หรือเป็นอะไรไม่รู้แต่ใหญ่ หรอ ใหญ่มากรูปนั้นใหญ่มาก โอเคซึ่งอาหารการกินอะดิมได้ถามต่อไปเรียบร้อยแล้ว อาหารมันมีเยอะมากสิ่งที่ต่อกินคืออ เวียดนาม เฝอ ราเมง ราม แกงกะหรี่ แกงกะหรี่แล้วก็มีต้มตำนะคะดิมชอบกินอาหารไทยที่ต่างประเทศมากฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ต่อพาไป ไม่ใช่วันนี้ได้มา แต่ไม่ใช่วันนี้เพราะว่าคนนี้เขาอยากกินอาหารฝรั่งเศสเดี๋ยวอันนี้เราชิวๆกันก่อนสวัสดียามค่ำคืนทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อร้านว่าอะไรเฮ้ยคือมันจะเป็นเนื้อมีเฟรนช์ฟรายอยู่ในน้ำอย่างนี้แล้วก็มีสลัดนะคะ มือแรกที่เป็นฝรั่งเศสของทริปนี้ก็ได้กำเนิดขึ้นแล้ว เราจะไม่ได้กินแต่อาหารที่ไม่ใช่ฝรั่งเศสเท่านั้นโมงแอนเปตีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะทุกคนหิมะตกค่ะสวัสดีค่ะหิมะตกจริงๆค่ะ
คือไม่ได้เตรียมใจมาเลย ไม่ได้เตรียมใจมาเจอหิมะเลยค่ะ วันนี้เราจองร้านอาหารไว้นะคะ ชื่อว่า Giraffe นะคะ แล้วก็มีไป Crazy Horse นะคะ ที่ลิซ่าเคยไปแสดงนะคะ ตอน 4 ทุ่ม ตอนนี้นะคะวาร์ปมากินข้าวแล้ว นี่อยู่ร้านชื่อว่า Giraffe นะคะ จริงๆแล้วอะข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบวิวหอไอเฟลสวยมาก แต่ว่าวันนี้ทำไม เขาโทรมาเมื่อตอนประมาณ 10 โมงว่าข้างนอกอ่ะนั่งไม่ได้นะวันเนี้ยนั่งแค่ข้างในจะยังอยากได้อยู่ไหมก็เลยแบบเอาวะเนาะ ก็มาชิมอาหาร ขออนุญาตรีวิวอาหารนิดนึงนะคะ อร่อย ไม่แพงแล้ว อร่อยมาก นี่คือ spaghetti lobster อันนี้คือ truffle อร่อยทั้งสองอย่าง แล้วก็ ตอนแรกอะเราบ่นว่าแพงเพราะว่าคิดว่ามันต้องแบบบวกราคาวิวของไอเฟลแต่ตอนนี้แบบของเขาก็เยอะแน่นอร่อยด้วย เยี่ยมมากินได้นะคะ Giraffe ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Crazy Horse เรียบร้อย 2 คน11,000นะคะ รวมแชมเปญแล้วก็คือตกคนละ 5,000 ประมาณนี้ มันคืออะไรอะเธอ Crazy Horse มีข้อมูลไหม คาบาเล่โชว์ ซึ่งที่ไทยมันมีเรียกว่าอะไรบ้างนะ ที่ไทยก็อยู่ในซอยคาวบอย อ๋อ เป็นแบบโชว์เปลือยอย่างเงี้ยหรอ จริงเหรอ มันคือโชว์เปลือยเหรอ ใช่แต่ เอาที่นี่ก็โชว์เปลือยเหรอ ใช่ ใช่เหรอ ก็เลยมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะออกมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพบางส่วนมาให้ดูถ้าเก็บได้เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ให้ถ่าย ไม่ได้ อัปเดตนะคะล่าสุดนะคะบก ตอนแรกอะ5,000แล้วได้ไปนั่งริมแบบขอบมากๆอะ เราก็เลย บอกว่าไม่มีที่อื่นแล้วเหรอเขาบอกมีแต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีกคนละ70 ยูโรที่ตก1,500ก็เลยขอดูหน่อยสรุปที่ดีมาก ใช่ ก็เลยแบบมานั่งตรงนี้กัน ตอนนี้คือได้อยู่แบบตรงกลางแล้วข้างหน้านะคะทุกคน มันเลยกลายจากบัตรจาก 5,000 เป็นบัตรคนละ7,500แต่ว่าราคานี้นะคะเราจะได้แคมเปญด้วยมากระลองเต้นแรง ไม่กี่ได้แชมเปญแต่ไม่ได้มากระลองตอนนี้เป็นช่วงแบบกำลังแบบฟิวอัพเนาะก็เลยยังถ่ายได้อยู่ ตอนนี้ถ่ายได้แต่ว่าพอโชว์เริ่มจะถ่ายไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุป Crazy Horse สั้นๆนะคะฉันรู้สึกดีนะหมายถึงว่ามันแบบเป็นศิลปะที่เขาคิดมาอย่างแบบละเอียดอะ เอาจริงซีนว้าวอะไม่ค่อยเยอะ แต่โดยภาพรวมอะคิดว่าโอเค เรื่อยๆดูได้ ภาพรว เรื่ ม อย ดูได้เรื่อยๆโอเค ๆถ้าใครที่แบบมาแล้วแบบอยากจะแบบรู้สึกว้าวมากแบบต้องดูเลยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครแบบดูเป็นศิลปะแบบว่าโอเคชิลๆชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบดูวัฒนธรรมเขาอะไรเงี้ยก็โอเค ใช่ ก็ลองดูนะคะทุกคน Crazy Horse จริงๆทุกคนคะตอนนี้เราสองคนกำลังจะบินไปหา Dream กับ คือวันนี้ไม่ได้อัดอะไรมาเลยอัดตอนที่กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วเพราะว่าที่กับพี่แมนวิ่งหน้าตั้งสุดๆเพื่อที่จะมาขึ้นเครื่องให้ทันเพราะว่าวันนี้แบบกิจกรรมมันมากมายแต่ว่าเราไม่ได้แคปเป็นค่ะก็คือเราขึ้นเครื่องค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่เดี๋ยวจริงๆที่กับพี่แมนมีทานสิทธิ์ไฟที่สิงคโปร์นะคะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศที่นั่นมาแล้วกันตอนนี้ขอวิ่งหน้าตั้งขึ้นเครื่องก่อนก่อนที่จะเจอกับนัตตี้นะคะเรามาเจอบอสเซตกันตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คริสต์มาสมาร์เก็ตในปารีสของเราคือบรรยากาศก็คืออากาศตอนวันนี้เอาจริงไหมถือว่ารับได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันหนาวมาก ฉันก็ดีเลย์ไง เพราะฉันอยู่ลอนดอนตอนแรก แล้วฉันก็รถไฟแคนเซิลฉันก็เลยมาเจอทุกคนตอน3 ทุ่ม ซึ่งพอถึง3 ทุ่มปุ๊บทุกอย่างปิดหมดเลย เธอลองถือปะมันเหนื่อย ได้ค่ะ ได้ค่ะ คืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนที่มาเจอนัตตี้นะคะบีมกับวัสอบกับมีนนะคะแล้วก็มีเพื่อนมีชื่อต่อเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันดิสนีย์ปารีส Yeah. This is my first time at Disney Paris หรอ it's your first time หรอ ไม่เคยมา โอ ดิส เค นีย์ปารีส โอ เล เค ยนะคะ เดี๋ยวฉันเป็นไกด์ให้นะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปห้องพักกันด้วยพรุ่งนี้ เราจะไปดิสนีย์แลนด์ปารีส เดี๋ยวดูกันว่าคืนนี้จะจบที่ไหนแต่เราจะเล่นนู่นนี่นั่นก่อน อันนี้น่ากลัว ทุกคนมันเกิดเหตุการณ์ที่แย่มากกับเรา ตอนนี้เราโดนเลื่อนไป1 วันนะครับ มันเริ่มจากว่าไฟลท์ที่เราบินจากกรุงเทพมาสิงคโปร์อะเขามีเคส VIP เว้ยแล้วมันเลยทำให้เครื่องเขาอะดีเลย์แบบดีเลย์45 นาทีอะไฟลท์ที่เป็น connecting flight ที่จะเป็นไปบินไปมิวนิกอะควรจะต้องรอเราเว้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเลื่อนตั๋วเราไปเป็นไฟลท์วันพรุ่งนี้ตอนนี้คือโกรธมากนะคะทุกคนตีแบบโกรธมากจริงๆโกรธแบบโกรธที่สุดในโลกเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าพวกเราแบบทำงานกันแบบ
ไฟจะล้นก้นเพื่อให้ได้มาไฟล์นี้เพื่อที่จะได้แบบรีบไปหาดีมให้เร็วที่สุด แต่กลายเป็นว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเสียใจมากทุกคนสถานการณ์ตอนนี้คือแบบ very confused คือทุกคนเดี๋ยวอัปเดตนะคะจากเมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่เขาจะย้ายเราไปอีกไฟล์หนึ่งของวันพรุ่งนี้ก็คือเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้เราก็ได้ทำการบอกเขาว่าแล้วเขาสามารถเอาเราไปอยู่ไฟล์ถัดไปของสายการบินอื่นได้ไหมเราก็เลยได้ไฟล์ที่กาตาร์ค่ะทีนี้พอเรามาเช็คอินจะเอาตั๋วจากกาตาร์นะคะเพื่อบินไปเขาบอกว่าตอนนี้เดินทางได้แต่ว่ามีโอกาสที่กระเป๋าจะไปขึ้นเครื่องบินไม่ทันตอนนี้คือเหมือนแบบมองทุกอย่างเป็นเรื่องตลกแหละบทเรียนเรื่องนี้สอนให้รู้ไว้นะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าบินทรานสิตมันเป็นเรื่องว่าตอนนี้โรงแรมที่เราจองทั้งทริปเนี่ยสตาร์บัวแพงสุดแพงมากคือละ 20,000กลายเป็นว่าต้องทิ้งคืนนึงเรื่องนี้เราจะต้องไปคอมเพลนคือเราต้องเอาใบเสร็จไปให้เขาดูว่าเนี่ยเราจองไว้ที่นี่จริงๆทั้งตั๋วรถไฟแล้วก็ที่พักว่าที่มันหายไปซึ่งเรามีหมดแล้วที่จ่ายหมดแล้วมันก็คงเคลมได้แต่ว่ามันจะตอบมันจะอะไรมันต้องแบบไม่ใช่ process B let's make it fun ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยจริงปะว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้จุดที่ต่ำสุดคืออะไรรู้ปะกระเป๋าที่จะต้องใช้นอนคืนเนี้ยมันไม่มาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมพนักงานเขากลับบ้านนอนกันหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าเขามีเซอร์วิสเดลิเวอรี่ถึงโรงแรมแต่ว่า Delivery จะเริ่มต้นขึ้นตอน 10 โมงหรือบ่าย 2แต่ว่าโชคดีค่ะตี้เป็นคนที่ผิดแผนมากๆนี่ยังโชคดีเหรอวะคือตี้เอาชุดนอนมาใส่ในแบบ carry on กระเป๋าใบเล็กของพี่แมนนะคะแล้วก็มีแบบของเกือบทุกอย่างที่เป็นของแบบ must have item survival item ตี้มีทุกอย่างเพราะว่าตี้ใส่มาลงมาเพื่อแบบว่าเตรียมนอนบนเครื่องบินนะคะก็เลยทำให้ชีวิตไม่ได้แย่มากแต่ที่แมนแย่นิดนึงเพราะว่าชีไม่มีชุดอะไรเลยมาแล้วค่ะดิสนีย์แลนด์ปารีสนะคะเดี๋ยวจะมอนถาดภาพความน่ารักให้ดูนะคะจากดิสนีย์ปารีสมิกกี้มินนี่มาบอกมือมิกกี้มินนี่มาบอกมือค่ะBye bye les amis, à bientôt. Vous êtes les meilleurs. Good night everyone. Good night. วันนี้นะคะเป็นวันหลังจากที่เราไปดิสนีย์กันมาแล้วอาการปกติมากซึ่งอาการปกติสิซึ่งยืนตรงก่อนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของบาส is your last day yeah okay Paris. We have to say goodbye to บาสนะคะบาสไม่เปลี่ยนใจจริงหรอไม่เปลี่ยนค่ะมีงานรออยู่เพื่อกลับไปหาเมียค่ะมีงานฮาเก็ตหรอพรุ่งนี้ก็จะไปกินมหาศาลกับคุณก้อยคุณน้ำหอมคุณแอมมี่ค่ะมหาศาลเป็นร้านที่อยากกินมากนะคะถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านมหาศาลได้ดูคลิปนี้นะคะก็ได้โปรดกรุณาปล่อยคิวบ่อยๆนะคะจะได้รีบจองแล้วก็จะได้กินนะคะโอเคค่ะเจอกันที่ไทยนะคะบงซัวชานเทสวัสดีค่ะทุกคนในขณะที่เพื่อนๆเรานะคะอยู่กันที่ยุโรปแต่เราอยู่กันที่มหาศาลนะคะมหาศาลนะคะอะไรวะซึ่งวันนี้นะคะคุณบอสสอกเรื่องยังไงคะแลนด์ครับเมืองแลนด์มาเป็นยังไงคะไปเที่ยวมาตอนแรกเกิดอยู่กับมีนดีมแล้วก็ไทยจะผ่อนหาคุณแฟนนะคะอาหารที่คะชุดที่รักมาแล้วส่วน2คนนั้นนะคะเพิ่งกลับจากงานแต่งเมื่อคืนตอนนี้เวลากี่โมงตรงมาจากงานแต่งจะบ่ายโมงนะจะบ่ายโมงคุณน้ำหอมยังไม่ได้นอนเลยนะคุณลูกก็ไม่ได้นอนค่ะคุณแอมมี่ก็ไม่ได้นอนนะคะเพราะทำงานทำเวลาหายสักอย่าทำให้ชีวิตกูดูไร้ค่าเลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปกินก่อนบ้างเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ากระเป๋ามันจะไม่ได้ส่งมาให้เราที่โรงแรมที่นี่มันจะไปส่งเหมือนกันอีกเลยฮะสุดยอดสามีแห่งปีของฉันกำลังแก้ปัญหาให้เรา2คนดูด้วยความเคร่งเครียดนะคะ How can I live without you? Same way.
เที่ยว ไหนๆเราก็อยู่สิงคโปร์แล้วเราก็อยากมาที่แฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเราถือโอกาสเที่ยวแต่ตอนนี้กำลังแบบกูไม่แน่ใจว่ากูจะตื่นเต้นกับการไปเที่ยวดีหรือว่าจะเซ็งกับการที่กระเป๋าไม่มาดีนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามกันค่ะว่าชีวิตตี้กับแมนนี่จะไปจบตรงไหนค่ะเราแวะมาที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เพิ่งเปิดใหม่ชื่อว่า Vision of Magic มันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าไม้กายสิทธิ์ให้เราต้องซื้อนะคิดว่าคนต้องซื้อแหละแล้วก็ไปเสกตามแบบว่ามุมต่างๆเหมือนประมาณว่าเรามีเวทมนต์จริงๆเสกอะไรก็แบบเกิดเมจิกขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะไปลองเล่นอันนี้กันดูอยู่ที่เซนโตซาเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันวันนี้ จะเป็น Cedric Diggory โอ้โหหล่อเกิน แต่ไม่ตายนะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ตาย ที่เป็นลูน่าเลิฟกูด ไม่ได้แค่เป็นแฮร์รี่นะครับว่าแฮร์รี่รู้แค่ Expelliarmus นี่ค่ะทุกคนกำแพงมันจะสว่างตาแบบไม้กายสิทธิ์ของเราที่เราแบบพอยไปดูดิ Lumos อันนี้นะคะ เราก็ต้องรับโทรศัพท์แล้วก็กดรหัสให้ถูกเพื่อที่จะเดินทางไปกระทรวงเวทมนต์นะ บีโซสติปิดตอนนี้พี่แม่กำลังจะเสกไฟให้กลายเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้นะครับลูน่าเลิฟกู๊ดกำลังจะมาหาคำทำนายของตัวเอง คุณเป็นคนที่เรียนรู้ช้าเสกเวทมนต์ไม่เก่ง แล้วยังติงต้องอีกด้วย อนาคตของเจ้า จะต้องเลี้ยงเมียของเจ้า จนกระเป๋าเงินของเจ้าไม่เหลืออะไรเลย ในที่สุดความฝันของการได้บินไปสตราสบวร์กกำลังจะเกิดขึ้ นั่น น หมาย จ ถึ ริ ง ง ว่าจริงๆ ตอนเนี้ยถ้าเรารวมทุกอย่างแล้วเนี่ยเราเดินทางไปซาสบวกเราใช้เวลาทั้งหมดต้องมี 40 ชั่วโมงนะรวมๆนะถ้าแวะก็คือเหมือนอารมณ์แวะสิงคโปร์อ่ะก็เป็น 40 ชั่วโมงอะ อย่าขอให้หลังจากนี้เหมือนเราแก้เคล็ดไปแล้วว่าขอให้หลังจากนี้มีแต่ความสุขแล้วกันนะคะ เจอกันมิวนิกบาย Welcome to Munich ตอนนี้เราเปลี่ยนโปรแกรมเล็กน้อยเนื่องจากว่าเวลาของเรามันพลาดไป1 วัน ก็คือเปลี่ยนจากการนั่งรถไฟมาเป็นพี่แมนเช่ารถขับนะคะจะได้แบบว่าเซฟเวลาได้บางส่วนแล้วก็สามารถแบบกำหนดเวลาของตัวเองได้ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสตราสบูร์กฝรั่งเศสไปหาเมนกับเดมเราจะไปฉลองคริสต์มาสกับมีนกับดรีมกันนะคะ ซึ่งระหว่างทางนี้ก็คือเป็นแบบต้นไม้เปลี่ยนเป็นต้นไม้ฤดูหนาวแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือว่าใบไม้เขาไม่มีแล้วแล้วก็แบบ หิมะเกาะ มีหิมะเกาะมีหมอกมีอะไรแบบนี้ ถ้าทุกคนนะคะเช่ารถขับที่เยอรมัน ทุกคนจะสามารถแบบขับรถเร็วได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันไม่ผิดกฎหมายเนื่องจากว่าถนน คือบน เขา ทางด่วนเขาไม่ลิมิตสปีดแค่นั้นแหละก็จะขับเร็วเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่างที่บอกนะคะทุกคนการจะขับรถเร็วแบบนี้เนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่กฎหมายอนุญาตนะคะ แล้วก็รถต้องเซฟด้วยแล้วก็ถนนก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ ในที่สุดนะคะทุกคนแล้วก็ถึงสตราสบูร์กแล้ว ทุกคนดู ข้างหลังเป็นคริสต์มาส ทริปนี้นะคะทุกคนจริงๆอ่ะตี้กับดรีมอ่ะตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นเหมือนแบบว่าคริสต์มาสทริปแล้วก็เมืองแรกที่เรามาคือสตราสบวร์กอันเนี้ยที่นัดเจอกันอ่ะเพราะว่าสตราสบวร์กอ่ะเป็นเมืองหลวงแห่งคริสต์มาสเขาเรียกว่าเป็นเดสติเนชันที่คนจะมาฉลองคริสต์มาสเขาจะมากันที่นี่นะ เฮ้ยพาร้านปาเกตโตร้านโปรดเราติเล่าต่อ โอเคพี่แมนตื่นเต้นมากนะคะที่ดีใจมากที่พี่แมนแฮปปี้นั่นแหละค่ะทุกคนคือจะบอกว่าเมืองเนี้ยเขาจะมีแบบคริสต์มาสมาร์เก็ตหลายที่มากๆแล้วก็จะมีการประดับตกแต่งไฟแล้วแบบทั้งเมืองเขาอ่ะจะเดคอเรททั้งทุกตึกอ่ะแบบเกือบทุกตึกเขาจะมีแบบเล็กๆน้อยๆทำให้ไวน์ของคริสต์มาสมันแบบน่ารักมากๆเลยทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะมาลองกินไวน์ร้อนกันนะคะเขาบอกว่ามันดังมากของที่นี่ กินดูกินยากนิดหน่อยนะ ลองดู
นี้ถิ่นนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องไวน์ ก็ไม่ได้ไม่อร่อยอ่ะ แต่ก็ไม่ได้อร่อย อ้าว สรุปคร่าวๆก่อน1ทีคือสตาร์บอกนะคะ น่ารักมากคือร้านแบบใครชอบของคริสต์มาสอ่ะ ทุกคนจะต้องแบบหลงรักเมืองนี้ คือใครไม่ชอบคนเยอะอาจจะขอให้บายไปแต่ถ้ารักคริสต์มาสก็ขอให้เสียสละคุ้มค่ะ Cheers สวัสดีค่ะทุกคน Starbucks เราย้ายเมืองเป็นเมืองที่ 3 ครับ ตี้ก็คือกำลังเดินทางมาจากประเทศไทย มีปัญหาโน่นนี่นั่นของเขาจนตอนนี้เขาได้มาถึง Starbucks ด้วยกันแล้ว ก็เป็นปัญหาของเราแล้ว ใช่ นับว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่เศร้าที่สุดในปีนี้ของดีมเลย ก็คือที่พักที่เราจองเนี่ยทุกอย่างมันเต็มหมดเลยเพราะเราจองช้าด้วยถ้าเกิดใครมา Starbucks นะคะก็คือรีบจองดีที่สุดนะคะ เราจองกระชั้นชิดมากมันก็เลยโรงแรมเต็มนู่นนั่นเต็ม ก็เลยไปจองเหมือนเป็น booking.com มันจะเป็นเหมือนบ้านอพาร์ตเมนต์ใช่ปะอยู่ที่ชั้น 5 แต่พอไปถึงแล้วมันไม่มีลิฟต์ทำให้เราต้องยกขึ้นไปเอง แล้วก็ชัน ชันด้วยชันมาก แล้วก็เก่า อันนี้เป็นเอพิโซดพิเศษนะคะ คืออันนี้คือทางเข้าโรงแรมที่ Starbucks ของเรา เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์แบบ Airbnb ต้องเดินเลยบันไดแรกไปก่อน ดูเสียงบันไดดิมันเหมือนนั้นอะโฮเทลที่เราไม่ยอมเล่น Terror Hotel ฉันให้ดู ลงไปถึงข้างล่าง เธอคิดดูดิ สนุกเหรอนั่นแหละผ่านแล้วช่างมันค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่แย่มากๆ มือแรกของ Starbucks นะคะ McDonald's แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปเจอนัตตี้กัน ใช่ Let's go ค่ะ เรากำลังจะไปเจอมีนกับดรีมแล้วนะคะ ซึ่งเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสเราก็ต้องมีของขวัญให้กันและกันนะคะ ตอนเจอเราจะให้ชานมไข่มุกเวอร์ชั่นอุ่นนะคะ ให้เข้ากับอากาศตอนนี้ พี่เป็นคนซื้อบอกเขาด้วย เป็นของขวัญมาคริสต์มาสให้มีนกับดรีม Merry Christmas มึงกงฉาแบบอุ่น พี่ว่าไม่ใกล้เกินไปพี่ไม่รู้ อร่อยปะ เย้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  ไม่น่ารักมากอะจินเจอร์เรย์ Is it strong เธอกินได้ เชื่อฉันมันเล็ก มันเล็ก เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะคะว่าลิคเกอร์ของ gingerbread โดย Dream ไม่กูไปกินมากูไม่หมดเลย อามีนมึงเก่ง กูรู้ กระโดดได้เลยเหรอ ได้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เป็นไง เป็นไงบ้างคืออะไรอ่ะ อร่อยปะ ไม่แย่ เหมือนยาหม่องอีกแล้วทำไมผมกินแล้วผมรู้สึกเหมือนยาหม่อง เพราะว่ามีนไม่ชอบจิงเจอร์เบสไม่มันคือว่ามันกลิ่นจิงเจอร์ ใช่ เบส ใช่มันคือ ใช่ จิงเจอร์เบสแต่เราเหมือนพวกเสพติดกินแอลกอฮอลิกเลย กินไม่ยากจริงเลย จริง ชิมแล้วหน่อย เชียร์ค่ะทุกคน เห็นไหมกูกับอีมีนก็คือแบบกรอกเห็นว่ากินไม่ หวานอ่ะ เออ หุ้ย แต่แรงแต่แรง หุ้ยไม่ ร้อนท้องแล้วตอนเนี้ย รสชาติดีเลยอ่ะเดี๋ยวกูซื้อด้วย มือเลยนะ ไม่ต้อง รสชาติดีเลยอะเสียงก็เหนื่อย รสชาติดีเลยอะคือเวลามันหนาวเนี่ย มันก็จะเนอหน่อยนะคะ อ่ะไปค่ะ หลังจากที่เรากินเหล้าไปเราตอนที่เรากินเหล้าเราก็มากินเหล้ากันต่อ ใช่เลยเข้าเลย เพราะว่าเราก่อนเราจะได้ร้านอาหารเราหาไปชั่วโมงชนกันเลยค่ะคืนนี้เราจะกินแบบเบา Welcome to day 2 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย วันที่ 2 นี้เรากำลังจะไปเมืองอะไรคะคุณเมน ก็มา ก็มาคือเมืองอะไร ๆคือเมืองที่มาจากเป็นแบบแรงบันดาลใจให้มี Beauty and the Beast อยู่ในแคว้นอัลซาร์เหมือนกันกับ ใช่ ตาบวก อ๋อพี่แมนไม่รู้เหรอ ไม่รู้ จริง ซึ่งวัน เวลา นี้ พอดีมพูดแล้วรู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยเชื่อ แต่ว่าตอนนี้เชื่อแล้ว ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ มันเป็นตอนนี้มันเป็นสวนสนุก ประมาณ20 ยูโรที่โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ในโกมาทำไมแมนนี่กับมีนถึงดูบอลตอนนี้
ทำไมถึงเชียร์แมนยูทำไมถึงเชียร์ลิเวอร์พูล คือของผมเนี่ยพ่อผมเชียร์แมนยูแล้วก็เลยอยากจะเชียร์คนละฝั่งกับพ่อตอนแรกอะอยากเชียร์ลิเวอร์พูลเพราะว่าจะได้อยู่คนละฝั่งกับพ่อแล้วก็จะได้แบบ สนุก แต่ว่าวันนั้นที่ดูแดงเดือดอะแล้วก็ดูอย่างเงี้ยก็ปากก็บอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าใจอะกับตากับอะไรเงี้ยมันมองทางแมนยูอยู่ ตลอดเลย ทั้งเกมเลย เพราะสีมันเด่นอะสีแดงเขาแดงเหมือนกัน แดง ค่ะ เหมือนกันมันจำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นใส่อะไร แต่ว่าสุดท้ายอะก็เลยรู้ตัวเลยวันนั้นอะ ว่าใจเรา ว่าน่าจะต้องเป็นแมนยู นี่คือเรื่องราว ก็เลย แมน ไป ยู สารภาพกับพ่อว่าแบบเชียร์ลิเวอร์พูลไม่ได้ เพราะว่าใจมันเป็นแมนยูแล้ว ของคุณล่ะครับ ตอนที่ปี 2005 ถ้าทุกคนดูแชมเปี้ยนลีกจะรู้ว่าคือลิเวอร์พูลแม่งไปแข่งนัดชิงในเกมที่ใหญ่สุดของปี อิสตันบูลวะ แล้วลิเวอร์พูลโดนนำก่อน 3-0 แล้วมีเวลาแค่ 45 นาทีแล้วลิเวอร์พูลตามเสมอตียิง3 ลูกรวดเขาไม่ถือว่าแวลูที่แบบเราชอบความเป็นแบบ ความ ครอบ พ ครั ยายาม ความเป็นแบบ เข้าใจ ของทีมมันเป็นแวลูอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้น ก็คือทางอิโมชัน a ลกับทางตรรกะ It's the most wonderful time of the year เมืองน่ารักมากทุกคนแบบ very cute อ่ะ เมื่อกี้เราไปอยู่ ทุกคนเมืองน่ารักมากๆแบบมากๆอ่ะ Oh my gosh Nelly Yes Nelly is so happy I'm happy you're happy โอ้ย ตอนนี้เราจะขึ้นเรือ ตอนนี้นะคะทุกคนที่โคม่าเนี่ยเขามีเมืองอันหนึ่งชื่อว่า Little Venice ซึ่งนี่เขามีเรือแบบนี้นั่งชมวิวนะคะ มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นดูดิมดิกลัวมาก หัวละ Welcome back เมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคนที่บอกว่าตึกมันมีหลาย ๆ สีแบบนี้นะ พี่แมนบอกว่ามัน คือเขาอธิบายให้ฟังว่าสีเนี่ยเขาแบ่งเป็นแบบว่าสีเหลืองอะคือคนทำขนมปังขาย บ้านสีเหลือง บ้านที่ทาสีเหลือง บ้านที่ทาสีแดงคือขายเนื้อ สีฟ้าขายปลา สีเขียวทำสวนการ์เด้นอะไรอย่างเงี้ยโคตรเจ๋งเลย ตอนนี้นะคะ อากาศมันเริ่มเย็นขึ้นนะคะทุกคนก็เลยซื้ออุปกรณ์แก้หนาวกัน เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะหนาว มีก็ซื้อ มีนก็มีเหมือนกัน เขาบอกมาเล็กกว่าพี่เยอะถูกด้วย ถูกกว่าด้วยนั่นก็คือ ซิงเกิลมอลที่แบบผลิตที่เอาซาก อะกรึบใส่ซะหน่อยค่ะ อุปกรณ์กันหนาว เธอลองค่อยๆหน่อยนิดเดียว เธอฉันกินเยอะเกินหรอ ตอนนี้เรามีหมวกแตกอีกอันนึงแล้วนะคะ น่าจะเป็นไอเทมที่ 895 ที่เหมือนกัน เลิกซื้อของเหมือนกันได้ยังวะ แต่ว่าอันนี้คนละสีนะจะ แต่ว่า บอก ดูจากอันนี้แล้วว่าของตี้สวยกว่า แต่มีหรอว่าอะไรมีหรอว่าอะไรมีหรอว่าของดีสวยที่สุด ถ้าถอดหมวกมาดีมสวยสุดถ้าใส่นี่ยังไม่พอใจอีกแหม่งเอ้ย ซื้อมา ด้วยตาเนื้อ สวย อ้าวแล้วในกล้องอ่ะ สวยขนาดพี่ตียังอยากได้สีดำเลย แต่ว่าหนึ่งตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ตรงจุดที่เขาบอกว่าเป็นอินสปิเรชันของ Beauty and the Beast Beauty and the Beast Oh Beast Hello Beast มันเป็นเจ้าชายเว้ย ตอนนี้อากาศประมาณ0 ถึง-1 องศานะคะ พีรวิทย์กำลังจะกินเจลาโต้ ความตลกคือเมื่อกี้เดินผ่านหน้าร้านอะแล้วพี่ก็พูดขึ้นมาใครแม่งกินไอติมมอนี่ไว้สัสมันมีหลังเรามีอยากกิน ดูเจลาโต้ อ๋อยัง he's ordering I'm not there โอเค อ่ะเกิดอะไรตอนนี้อากาศข้างนอก1 องศานะครับข้างนอก ฝั่งนี้กินไอติมนะคะ ส่วนฝั่งนี้กิน นี่ ฮอตช็อกโกแลต ฮอตช็อกโกแลต ดิมก็มีทาน ส่วนคนนี้ หนาวมากทุกคน1 องศาโอ้ my god ของดิมมีขอ อร่อยปะ หลักการคือว่าอากาศข้างในกับข้างนอกเย็นเท่ากัน เราจะไม่รู้สึกว่ามันหนาว แต่ในนี้ร้อนนะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไอ2 คนนี้มันอะไรวะ อากาศเริ่มอุ่น ห้องหมดเราขึ้นได้นะพี่แมน
ใครแม่งกินเจลาโต้วะ ใครไม่กินไอติมมอนี่วะ กูขอย้อนไปเลยอร่อยไหมดีม อร่อยอันนี้อร่อย แล้วไหนบอกไม่ไหวแล้ว ก็เข้ามาแล้วมันอุ่น มันเริ่มปุ่นแล้ว ตักกินได้ เธอชอบกินอาหารประเทศอะไรมากที่สุดหรออาหารไทยเหรอ คือรู้สึกว่าคือแบบชอบทั้งประเทศเลย ถ้าไม่ไทยไม่มีในโลกนี้ ถ้าใครไม่มีในโลกชอบกินเส้นสปาเกตตี้คือชอบสปาเกตตี้แต่เป็นสปาเกตตี้ไทยนำอ่ะคือมันมีเมนูหนึ่งที่สามารถกินได้ตลอดชีวิตฉันเรื่องเมนูก็คือเป็นสปาเกตตี้เส้นดำแล้วก็มีแบบแซลมอนไข่กุ้งแล้วก็เป็นเผ็ดแล้วก็บีบมะนาว อันนี้คืออันนี้คือเมนูที่ชอบที่สุดในชีวิตตอนนี้พี่แมนเมนูที่ชอบที่สุดในชีวิตตอนนี้คืออะไร กะเพราอ่ะ กะเพราไข่ดาวเนี่ยนะมีน แสดงว่าคือคล้ายกันนะปกติ มินชอบกินปิ้งย่างหมูกระทะกินได้ทุกวัน มึงโลภแล้วเนี่ยปิ้งย่างมันมีหลายอย่างอะ โอเคงั้นเปลี่ยนแกงเหลืองปลากระพงตอนเนี้ยคิดตอนเนี้ยเลย เฮ้ยเทเลสติ้ง พี่เตี๋ย ฉันเดาว่าเธอน่าจะกินเมนูเดิมที่แม่ได้ กะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วแหละ เธอเปลี่ยนเมนูอีกแล้วเมื่อกี้นี้ มือ สนุก เตรียมแห้งไข่ดาวไม่สุ นี่ ก เธอเป็นคนหลายใจใช่ไหม ถ้าเรื่องอาหารก็กินหลากหลาย แล้วถ้าเป็นเรื่องความรัก โหสบายสบาย ทำไม รักเดียวใจเดียว เรื่องไม่หยุด กู สนุกใหญ่ สนุกมาก อะไรเรื่องอาหารเป็นคนเรื่องเยอะหรือเป็นคนเรื่องน้อย เป็นคนกินซ้ำๆได้ตลอด ชอบกินซ้ำๆอย่างเดิม ชอบแบบชอบกินอะไรก็ชอบเลย แล้วถ้าเป็นเรื่องความรักล่ะชอบกินอย่างเดิมๆได้ไหม ก็เป็นอาหารอยู่แล้ว ไม่ได้ตัวเองเลยเมื่อเช้าใดตรงมาตอนนี้ผมม้วนหมดแล้ว และนี่ก็คือบ้านพักของเราในวันนี้นะคะ เจ๋งอะห้องนี้น่ารักอยากอยู่นานๆ จริงน่ารักมาก อันนี้คืออาจจะลงนิดหน่อยเพราะเราวางของกันไปแล้วนะคะ แต่จริงๆมันแบบ living room ใช่อันนี่เป็น living room แต่ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าเรามีโซนบาร์ค่ะ อันนี้คือบาร์เทนเดอร์ของเรานะคะบาร์เทนเดอร์ชัด บาร์เทนเดอร์ชาร์ตโอเค คืนนี้ทุกคนคะ ในฐานะที่วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย เขาเรียกว่า Christmas night at Starbucks อันนั้นแหละเราก็เลยจะทำการดื่มไวน์ฉลองคริสต์มาสกันค่ะ let's go cheers เอาคอนเทนต์อย่างเดียว เวลาของผม เพื่อนคนมานั่งเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นอีกสองคนนี้สบายจังเลย dry จังเลย ไวน์อันนี้มันดรายนะคะทุกคนมันแบบมันจะไม่สวีทมาก ความสะอาด พ่อบ้านก็ต้อง สุด อันนี้ โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อย คุณแมนกับคุณมีนหนักใจไหมคะ ที่มีแฟนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง มีนเนี่ยอาจจะไม่หนักมากเพราะว่าพี่ว่าดีมยังมีพอได้อยู่บ้าง ๆทำหน้า ฉันทำเป็นแต่ฉันแค่ไม่ได้ทำจ้ะ เออเธอพูดสิ เธอหนัก ใช่ฉันเข้าใจ ที่มีแฟนสมองโล่ง ไม่ได้ใช้คำว่าทำอะไรไม่เป็นใช้คำว่าสมองโล่ง ถ้าปล่อยสมองโล่ง ถ้าเขาทำได้ก็ทำได้ฉันก็จะบอกเขาไงอันไหนฉันปล่อยเขาก็ปล่อยแต่อันไหนฉันแบบเฮ้ยเธอแบบ อันนี้ช่วย เขาจะบอกอันไหนอยากให้ช่วยเขาจะพูด ไม่บีไม่เคยบอกให้ช่วยอันไหนบีบอกให้ช่วยเขาก็ท ใช่โอเคใช่ เหมือนกัน แต่พี่ไม่ค่อยพูดพี่ไม่ค่อยพูดส่วนใหญ่พี่ก็ทำเอง อ้าวเบบี พอจะพูดจบเนี่ยกูทำเสร็จแล้ว ก็กูเคยเหมือนกัน บอกว่าทำไมกูบีก็ลองเสิร์ชดูดิให้ชอบฝึกกูชอบให้ฝึก เหมือนเลี้ยงลูก ใช่ชอบ เริ่มแบบ ชอบให้ฝึก จองโรงแรมอะไรอย่างนี้เป็นแล้ว คือตอนแรกโรงแรมเลยไม่เป็นเลยแล้วบอกว่าลอง โรงแรมอื่นอ่ะ เธอเข้ายังไงเข้าเว็บไหน ดูยังไงจองที่ไหนโรงแรมดิสนีย์โทรเบอร์ฝรั่งเศส ใช่ หาเบอร์เขาพูดอังกฤษไม่ได้ เปลี่ยนหาเบอร์จนเขาพูดอังกฤษได้ เป็นต้น จอง เข้าใจ ได้ นะว่าถ้ามึงยากแค่ไหนแต่ถ้ากูอยากอ่ะกูก็จะแบบหาทางทำ ำมันเป็นเรื่องของ motivation แต่ผมมาชอบให้ดีมรู้เรื่องไปด้วยสมมติว่าไปเที่ยวด้วยกัน อ๋อใช่ คืออย่างเช่นสมมติว่าจะจองโรงแรมใช่ป่ะเขาอยากให้ pay attention คือไม่ใช่เขาจองแล้วเราแบบทำงานเราแบบดูหนังเราอ่าน ก็ไม่รู้ ซีรีส์ นะ คือเราต้องอยู่กับเขาตลอดอะไรเงี้ย ก็ดูเป็นคุณภาพแต่เป็นพ่อที่ดีนะครับ ให้ลูกได้แบบใช้สมอง ใช่ คือ เขา ถ้า ส เป็น อน พี่ที่อาจจะแบบเชี่ยขี้เกียจละกูทำให้มึงไปเลยอะไรเงี้ย ใช่ไม่อันนี้จะแบบ ผมไม่ชอบทำ พี่แมนคิดมา ใช่ พี่แมนคิดเองเสร็จคนเดียวจบ ก็นั่นแหละก็แล้วแต่จริงๆ เขาเรียกว่าเป็นการ แต่ละคนน่าจะมี manage แต่ละคน การ manage
แต่ละคนแต่ละคู่แต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวไม่เหมือนกัน ใช่ ถ้าใครมีวิธีอะไรดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แต่ว่านี่นะคะก็เป็นไม่ใช่วันสุดท้ายของเรา เขาเรียกว่าเป็นคริสต์มาสทริปแล้วกัน สุดท้ายก่อนที่จะปิดเทปนี้ อยากรู้ว่าคริสต์มาสของแต่ละคนนี่มันสำคัญแค่ไหนหรือว่าจริงๆไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น สำคัญในเชิงความรู้สึกถ้าสำหรับฉันนะ เป็นไวบ์บรรยากาศเป็นภาพเป็นแบบทุกอย่างในความรู้สึกในการแบบว่ามันเฟสทีฟมากๆใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยหรืออะไรเงี้ยเพราะจริงๆมีไม่น่าซีเรียสเรื่องคริสต์มาสแบบมากๆ แล้วจริงๆเราเป็นซีเรียสปะหรือว่า ไม่เลย ไม่เลยเราต้องมีต้นคริดมัดในบ้านเหรอวะเธอ ความรู้สึกแรกของผมที่ว่าทำไมผมถึงไม่อินกับคริดมัดอ่ะ เพราะว่าผมดูแบบหนังหรือดูการ์ตูนไว้แล้วรู้ว่าซานตาคลอสมันจะมาทางปล่องไฟแล้วบ้านผมไม่มีปล่องไฟบ้านผมเคยต้องแก๊สผมก็เลยไม่ ซาน มี ตาคลอสคงไม่มาหรอกมั้ง ไม่น่ามา อ่ะสองคนนี้ยังไงคะ ไม่พี่ไม่สำคัญตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว จริงเหรอ แต่ว่า ไม่เข้าใจว่าสำคัญ แต่ว่าค ตลอ ล้า ด ยๆ เลย มี นะ ก็คือเพิ่งมาให้ความสำคัญมากขึ้นตอนที่ครบรตตี้ ต้นคริสต์มาสก็ไม่เคยมีเพิ่งมาตั้งในบ้านครั้งแรกเลยแล้วก็คิดเหมือนพี่เลยแบบมันต้องมีต้นคริสต์มาส เธอจริงเหรอเธอเพิ่งอินจริงเหรอ ใช่ ตอนนั้นนะเธอนั่งเขียนจดหมายแลกกันเป็นของขวัญอะไรแลกกันนั่ง แล้วเธ แล อก บอก ของ ไง ขวัญกันไง เธอบอกไง แต่เธอดูมีความสุขฉันก็นึกว่าเธอ ใช่ อิน ไม่ ฉันด้วยฉันก็คิดว่าเธอชอบ ตอนเมื่อก่อนอ่ะคือเราไม่ได้ให้ความสำคัญแต่พอมาอยู่ในวงการเนี้ย วงการนี้คืออะไร รู้สึกว่าว งการคริสต์มาส ให้ความสนใจแล้วอ่ะรู้สึกว่ารู้แล้วว่าทำไมคนทั้งโลกหรือแบบคนแบบตะวันตกส่วนใหญ่เขาให้ความสำคัญ เพราะว่าเหมือนบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่า look forward to ว่ามันเป็นหนึ่ง รอคอย มันเฟสทีฟมันเป็นการรวมตัวของครอบครัว ใช่ มันเป็นเทศกาลของการให้ของขวัญในการละกันอะไรเงี้ยอากาศดีแบบทุกคนกลับบ้านมาแบบได้สเปนคล้ายๆสงกรานต์เมืองไทยแต่ว่า จริง ก็สำหรับเมืองไทยอะสงกรานต์สำหรับคนต่างจังหวัดหรือคนส่วนใหญ่ในไทยมันสำคัญมากที่คนได้กลับบ้านไปเจอกันอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกัน เทศกาลแห่งแฟมิลี่อะเนาะ ใช่ นะคะ นี่แหละทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคริสต์มาสไม่ชอบคริสต์มาสอะไรยังไงนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ แชร์กัน นั่นแหละ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่ดีแล้วกันนะคะ ใช่ Merry Christmas and and Happy Happy New New Year Year ค่ะทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ